สวัสดีวันนี้วันที่20กุมภาเวลาน่าจะประมาณ5 โมงครึ่งตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารอยู่แถวคลองด่านนะจำไม่ได้ว่าอยู่แถวไหนนะอยู่เท่ากันนะบอกสถานที่ก่อนตอนนี้เราอยู่ที่ถนนโยธาธิการสมุทรปราการอยู่ที่บ้านลีซีฟู้ดบ้านลีซีฟู้ดเลยคลองด่านมานิดนึงถ้ามาจากเทพารักษ์ก็เลยคลองด่านมาสวยเลยขายมาขายได้ดิบขายขายมาเลยบ้านมีซีฟู้ดแป๊บหนึ่งเขาเปลี่ยนการวัดแสงแล้วสวยฟ้ากำลังสวยเลยทะเลก็สวยอาทิตย์ตกดินศาลา
วัดหงส์ทอง นู่นนู่นไกลฮะอยากไปนี่ไหมถ่ายรูปไปไหมระวังหันมามองนั่งรอเธออยู่นายปอยใครปอยเจ้าสาวเหรอเลิศอุ้ยแม่มีหอยอีกแล้วลงเนี่ยนางงงไปมาดีรอเลยก็นางคนดูดันแม่มีหอยนางงมาเก็บได้ไหมนี่ไงโอ้แม่ทำอย่างนี้ดิเนี่ยพี่เจ๊มือมันก็พอแล้วลูกเนี่ยขอชื่อเอาของแม่เห็นเขาทำอ่ะเขาเอาอะไรนะก็โอเค เดี๋ยวขอเปลี่ยนการวัดแสงก่อน อันนี้จะโอเค ศาลาเดี๋ยวนี้เรายืนอยู่บนเขื่อนการกัดเซาะหาดร้านอาหารบรรยากาศดีเลยนะโอเคเราเปลี่ยนตำแหน่งการวัดแสงเปลี่ยนไหมเดินกลับดีกว่า
hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young, it has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The laughs so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.ร้านอาหารอีกร้านหนึ่งคนเริ่มมาแล้ว รถจอดอยู่นั่นโอเคกลับบ้าน